ปิดไมค์แม่ลาของกันเน่ปิดปากแล้วแม่ลาของกันเน่เอาไปยังลาจะซื้อชุดใหม่แฟนลาเห็นเป็นดูแล้วแม่ลาของกันเน่ยังอีหล่าลาจะซื้อชุดใหม่ลาใส่ชุดเก่าจนแฟนลาจำได้แล้วช่วงนี้เศรษฐกิจพอดีอีหล่าเอ้ยช่วงนี้เศรษฐกิจพอดีแม่แนะนำว่าให้อยากไปคนเขาจำไม่ได้อันนี้